อริยสัจสี่เข้าใจทุกข์ด้วยสติและเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอริยสัจสี่หลักคำสอนสำคัญที่สุดชุดหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่สรุปกระบวนการของทุกข์การเกิดทุกข์การดับทุกข์และวิธีปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์อย่างชัดเจนลุ่มลึกแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนทำได้พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์ไม่ได้ให้เราฝันหวานไม่ได้ให้เราหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ทรงชี้ให้เราเห็นธรรมชาติจริงๆของชีวิตและให้เครื่องมือที่ปฏิบัติได้จริงเพื่อนำตัวเองออกจากความทุกข์ด้วยสติด้วยการรู้เท่าทันจิตใจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา 1. ทุกข์ธรรมชาติของสิ่งมีการเกิดพระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องมีความดับไปเป็นธรรมดาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นร่างกายความรู้สึกความคิดความสัมพันธ์หน้าที่การงานหรือแม้แต่ความสุขที่เราอยากให้คงอยู่ตลอดไปทั้งหมดล้วนเป็นกองทุกข์ไม่ใช่เพราะมันเลวร้ายแต่เพราะมันตั้งอยู่ถาวรไม่ได้ร่างกายเราเปลี่ยนไปทุกวินาทีความรู้สึกก็มาแล้วไปความคิดเกิดแล้วดับสิ่งที่เรายึดไว้ก็หนีไม่พ้นการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราไม่เข้าใจธรรมชาตินี้เราจึงดิ้นรนอยากให้สิ่งที่ชอบคงอยู่อยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหายไปความตึงเครียดจึงเกิดขึ้นในใจทันทีนี่คือทุกข์ตามความหมายที่พระพุทธองค์ต้องการให้เราเห็นตรงๆไม่ใช่ทุกข์แบบเศร้าอย่างเดียวแต่คือความไม่มั่นคงของทุกสิ่งที่เรายึดไว้ 2. สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ความหลงเพลินในอารมณ์และความคิดทำไมเราถึงทุกข์ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้ายแต่เพราะจิตเราเผลอไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นจิตก็เผลอไปเป็นกับมันเมื่อมีอารมณ์โกรธเศร้าดีใจกลัวจิตก็เพลินเข้าไปยึดเข้าไปหมุนไปขยายมันเพียงเสี้ยววินาทีที่ขาดสติทุกข์ก็เกิดขึ้นทันทีโดยไม่รู้ตัววิธีแก้จุดนี้ก็คือต้องฝึกสติรู้สึกตัวอยู่กับกายฝึกให้มากเจริญให้มากแล้วเราจึงจะมีวิชชาคือความไม่หลงเพลินไปกับอารมณ์พระพุทธองค์ตรัสว่าเพราะไม่รู้ตามจริงจึงเกิดการยึดมั่นถือมั่นเราไม่รู้ทันความคิดจึงไม่รู้ว่าความคิดคือสิ่งที่เกิดแล้วดับเราไม่รู้ทันอารมณ์จึงไม่รู้ว่ามันเป็นเพียงสัญญาณธรรมชาติเราไม่รู้ตัวว่าจิตเป็นแค่ผู้รับรู้จิตไม่ใช่ตัวอารมณ์เหล่านั้นความไม่รู้ความรู้ไม่ทันหรืออวิชชานี่เองคือสมุทัยคือเหตุที่ทำให้ทุกข์ผุดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก 3. นิโรธความดับทุกข์แค่รู้ทันก็พ้นจากอารมณ์ได้พระพุทธองค์ไม่ได้สอนอย่างไร้ความหวังพระองค์ชี้ชัดว่าทุกข์ดับได้เมื่อไม่เข้าไปเป็นกับอารมณ์จิตที่มีสติรู้ทันอารมณ์และความคิดว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้วดับไม่ใช่ตัวเราของเราจะไม่เข้าไปเกาะเกี่ยวขยายหรือหมุนมันไปให้หนักขึ้นความโกรธถูกเห็นทันก็เบาลงเองความคิดฟุ้งซ่านถูกสังเกตทันก็จางหายเองความเศร้าความกังวลเมื่อถูกจับได้ว่ามันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งมันก็ไม่สามารถครอบงำเราได้นี่คือนิโรธความดับทุกข์คือจิตหลุดออกจากการยึดมั่นไม่ไปสร้างทุกข์เพิ่มให้ตัวเองและจุดสำคัญคือไม่ต้องไปดับมันด้วยวิธีบังคับไม่ต้องหนีไม่ต้องสู้แค่รู้ทันมันก็พอสติคือเครื่องมือดับทุกข์อย่างแท้จริงและเป็นเทคโนโลยีทางจิตที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบก่อนโลกหลายพันปี 4. มรรควิธีฝึกเพื่อให้สติเกิดคือมรรคมีองค์8ที่ย่อให้เหลือหนึ่งเดียวคือสติพระพุทธเจ้าทรงให้เส้นทางชัดเจนในการฝึกใจให้รู้เท่าทันเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8และหัวใจคือสติที่ตั้งมั่นอยู่บนกายและจิตอย่างถูกต้องการปฏิบัติทั้งหมดของมรรค8สามารถสรุปได้ง่ายๆว่ารู้กายรู้ใจในปัจจุบันณขณะด้วยสติที่ตั้งมั่นเครื่องมือสำคัญที่พระพุทธองค์แนะนำคือกายคตาสติคือการรู้อยู่กับกายเช่นการรู้การเดินการยืนการนั่งการเคลื่อนไหวรู้สึกตัวเวลาหายใจเข้าออกเมื่อรู้กายสติเกิดอารมณ์ปล่อยไม่ลากจิตไปไกลอานาปานสติคือการฝึกที่ง่ายที่สุดและลึกที่สุดเมื่อจิตรู้ลมจิตไม่หลงอารมณ์เมื่อจิตไม่หลงสติทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อสติตื่นขึ้น
จิตเห็นอารมณ์ตามจริงทุกข์จึงดับลงได้ตามธรรมชาตินี่คือทางตรงที่พระพุทธองค์ทรงเดินมาแล้วและสอนให้มนุษย์ทุกคนเดินตามเพราะเป็นเส้นทางที่ได้ผลจริงไม่ต้องเชื่อแต่พิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ตรงสรุปเส้นทางเดินสู่ความพ้นทุกข์เริ่มต้นจากการรู้สึกตัวในปัจจุบันณขณะนี้ทุกข์เกิดเพราะขาดสติทุกข์ดับเพราะมีสติรู้สึกตัวไม่เผลอหลงและการฝึกสติเริ่มได้ทันทีตรงนี้เดี๋ยวนี้ทุกลมหายใจคือโอกาสทุกการเคลื่อนไหวคือสนามฝึกทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นคือบททดสอบทุกความคิดที่ผุดขึ้นคือครูสอนสติพระพุทธเจ้าทรงให้เส้นทางที่ชัดเจนที่สุดเรียบง่ายที่สุดและได้ผลที่สุดแก่เราแล้วเราเพียงเริ่มต้นจากรู้กายหรือรู้ลมอย่างต่อเนื่องสติจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นจิตจะค่อยๆโปร่งเบาความทุกข์จะค่อยๆลดลงอย่างมีเหตุมีผลสุดท้ายเราจะเห็นด้วยตาตัวเองว่าอริยสัจสี่ไม่ใช่คำสอนเก่าแก่แต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในกายและใจของเราทุกลมหายใจหากเราเดินตามทางนี้อย่างสม่ำเสมอเป้าหมายคือความพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมแต่เป็นสิ่งที่เข้าถึงได้จริงในชีวิตประจำวันของเราขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ